ส่วนเรื่องสภาพอากาศนะครับอิทธิพลของพายุ Depression ปาข่าแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังส่งผลให้หลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานของไทยมีฝนตกหนักครับหลายพื้นที่ตอนนี้ทางกรมชลประทานนะครับเขาก็เตรียมเพิ่มการระบายน้ำด้วยครับพื้นที่นครพนมกันก่อนนะครับฝนตกหนักต่อเนื่องระดับน้ำโขงทรงตัวอยู่ที่ 9 เมตรครับเสี่ยงปัญหาน้ำเอ่อท่วมหลังจากลำน้ำสาขาระบายลงน้ำโขงได้ช้าลงพื้นที่เสี่ยงติดกับแม่น้ำโขง 5 อำเภอครับทั้งธาตุพนมท่าอุเทนบ้านแพงอำเภอเมืองอาจจะถูกน้ำท่วมได้รวมทั้งพื้นที่ลุ่มน้ำอู่นครับลุ่มน้ำสงครามซึ่งเป็นพื้นที่นาข้าวกว่า 100,000 ไร่อาจได้รับผลกระทบนะครับทางปพประกาศเตือนชาวบ้านติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดพร้อมทั้งเพิ่มมาตรการกำชับผู้ประกอบการเดินเรือข้ามฟากไทยลาวด้วยครับระยะนี้ห้ามบรรทุกเกินเพราะว่าระดับน้ำโขงนั้นสูงแล้วก็ไหลเชี่ยวด้วยครับส่วนที่นครสวรรค์ครับพื้นที่เขตเทศบาลตำบลหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เกิดน้ำท่วมฉับพลันในย่านเศรษฐกิจนะครับหลังจากฝนตกหนักนานหลายชั่วโมงครับพื้นผิวการจราจรบริเวณ4 แยกหนองบัวถนนทางหลวงหมายเลข 225 และทางหลวงหมายเลข 11 นะครับตัดผ่านเป็นวงกว้างน้ำป่าไหลบ่าเข้าท่วมนะครับน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่โรงเรียนวัดเทพสุทาวาสถูกน้ำท่วมต้องประกาศหยุดเรียนชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลหนองบัวเดือดร้อนอย่างหนักเนื่องจากเป็นจุดน้ำท่วมซ้ำซากแล้วก็เป็นแอ่งกระทะวอนภาครัฐช่วยเหลือครับส่วนการซ่อมแซมตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาหมู่ 4 อำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองครับที่สุดตัวจากการกัดเซาะของแม่น้ำเจ้าพระยาที่สูงขึ้นต่อเนื่องและน้ำไหลแรงถนนคอนกรีตบางจุดพังเสียหายครับล่าสุดกรมโยธาธิการและผังเมืองต้องหยุดซ่อมแซมเขื่อนป้องกันตลิ่งเนื่องจากระดับน้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นเจ้าหน้าที่ต้องเร่งซ่อมแซมให้เสร็จก่อนวันที่ 18 มีนาคมปีหน้าเพราะว่าใกล้หมดสัญญาแล้วนะครับขณะที่กรมชลประทานได้ผันน้ำเข้าระบบชลประทานเหนือเขื่อนเจ้าพระยา2 ฝั่งแม่น้ำมีปริมาณรวมกัน 400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับโดยประตูระบายน้ำพลเทพเพิ่มการส่งน้ำเข้าแม่น้ำท่าจีนเป็น 90 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อลดน้ำไหลเข้าเขื่อนเจ้าพระยาป้องกันน้ำท่วมในเขตอำเภอเมืองทางสำนักงานชลประทานที่ 12 ชัยนาทขอให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดนะครับเนื่องจากปริมาณน้ำทางภาคเหนือยังไหลลงลุ่มน้ำเจ้าพระยาทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำสแกกรังเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานครับลงใต้กันบ้างนะคะไปดูที่ภูเก็ตกันบ้างค่ะเช้านี้มีน้ำท่วมขังหลายจุดเพราะว่ามีฝนตกหนักตลอดทั้งคืนทำให้น้ำระบายไม่ทันนะคะโดยเฉพาะ3 อำเภอคืออำเภอกระทู้อำเภอเมืองอำเภอถลางหลายจุดเนี่ยรถเล็กเนี่ยไม่สามารถสัญจรได้ทางขึ้นเขาลงเขาป่าตองก็มีรถมากติดสะสมอยู่ด้วยนะคะทางปภ.เตือนประชาชนในพื้นที่ที่อยู่จุดเสี่ยงจุดที่เป็นทางน้ำไหลผ่านตามที่ราบเชิงเขาให้ระวังดินเลื่อนไหลส่วนบริเวณชายหาดและตามแหล่งท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวบางตาเพราะว่ามีฝนตกลงมาตลอดค่ะและทะเลก็ยังมีคลื่นลมแรงเจ้าหน้าที่ต้องคอยปักธงแดงเตือนนะคะห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำค่ะครับขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่ 12 นะครับเรื่องพายุ Depression ปาข่าอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับซึ่งจะส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานจะตกหนักหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับนี่เป็นฉบับที่ 12 นะครับ